พี่น้องครับมาแล้วดุดแล้วครับดุดแล้วครับใส่สวยใส่สวยครับผมครับก็จะติดลงง่ายไปครับเราไปเอากันครับมันติดได้ทอดแล้วครับใส่นี่ครับติดเลยดีได้แล้วครับนี่เลยครับใส่ทอดแล้วครับปลาแรดไปครับไปเก็บปลากันครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลากันนะครับเรียบร้อยแล้วครับปลาแรดครับสวยๆนะครับนี่ครับไปแล้วครับเราไปเก็บปลากันดีกว่าครับผมตามตัวเต็มต่อไปดีกว่า